วันนี้มีอัปเดตเยอะมากค่ะทั้งมุมกล้องที่เราชอบถ่ายวิธีการตั้งกล้องแล้วก็วิธีตัดต่อแบบง่ายๆที่จะทำให้ยังไงคลิปเราก็สวยค่ะคลิปทุกคนก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Peanut Butter นะคะวันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของการตัดต่อในการถ่ายทำสักหน่อยแล้วเรารู้สึกว่ากิจกรรมเหล่านี้มันเป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากๆเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็สามารถทำคอนเทนต์ได้นะคะไม่ว่าจะทำสำหรับประกอบอาชีพหรือว่าทำเป็นงานอดิเรกก็ตามทุกคนล้วนทำคอนเทนต์นี่คือเรื่องจริงก็เลยอยากจะมาอัปเดตมุมกล้องที่ช่องเราชอบใช้แล้วก็วิธีตัดต่อแบบง่ายๆที่จะทำให้คลิปเราสวยค่ะอย่างแรกนะคะสำหรับกล้องที่ใช้ในการถ่ายทำเนี่ยแค่ทุกคนมีสมาร์ทโฟนเราก็สามารถถ่ายคอนเทนต์ได้แล้วก็เดี๋ยวนี้คุณภาพวิดีโอของสมาร์ทโฟนก็คือแบบว่าชัดจึ้งมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูทริคเล็กๆน้อยๆกันว่าเวลาเราถ่ายเราตั้งค่าหรือว่าจัดมุมอะไรยังไงบ้างอย่างแรกคือเลือกของแสงเลยค่ะแสงสำคัญมากแล้วก็สิ่งที่เราชอบทำที่สุดก็คือใช้แสงธรรมชาตินี่แหละถ้าเกิดใครมีหน้าต่างบานใหญ่ๆหรือว่าตรงไหนที่มันรับแสงมากที่สุดนะคะเราสามารถเลื่อนโต๊ะเข้าไปหาแสงได้เลยเพราะเวลาเราถ่ายรีวิวหรืออะไรก็ตามเนี่ยแสงธรรมชาติมันจะมีความนวลแล้วก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นในบ้านนั้นเนี่ยนั้นก็จะดูว่าแดดมันออกฝั่งไหนช่วงไหนนะคะเราก็จะถ่ายเก็บตุนไว้ได้เยอะเลยและอีกอย่างนึงคือเรื่องของเซตติ้งค่ะการตั้งค่ากล้องทุกครั้งที่ถ่ายวิดีโอนะจะปรับให้เป็น 4K 60p แบบนี้เสมอเลยนะคะเพราะว่ามันจะชัดตาแตกมากเซตติ้งกล้องละเอียดข้างในเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เซตอะไรเป็นพิเศษนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ว่าหลักๆก็คือนัทไม่ได้เปิด HDR ตอนถ่ายวิดีโอนะคะส่วนขาตั้งกล้องขอแนะนำอันนี้มากๆเดี๋ยวนัทจะขึ้นชื่อรุ่นกับพิกัดไปให้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะคะคือด้วยความที่เขาแกะง่ายตั้งง่ายแล้วก็สามารถยืดออกมาได้สูงมากแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่นัทถ่ายแบบกล้อง Sony ตัวเล็กหรือว่ากล้อง iPhone นัทก็คือจะมาใช้กับขาตั้งกล้องอันนี้ตลอดนะคะและที่สำคัญคืออยากให้ใช้แบบหัวบอลเพราะมันจะทำให้เราเปลี่ยนองศาการถ่ายได้แบบไม่หงุดหงิดนะคะเพราะว่ามันหมุนง่ายส่วนในเรื่องของสไตล์คลิปนะคะคือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเรามีความเขินกล้องใช่ไหมไม่กล้าแบบว่าเอาหน้าเราออกมาอยู่กับกล้องแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำคอนเทนต์แบบไม่เห็นหน้าหรือว่าเห็นหน้าอันนี้คือแล้วแต่ได้หมดเลยค่ะบางคนเห็นแค่มือก็ได้หรือว่าเราจะพากย์เสียง voice over ลงไปก็ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ช่องเราชอบทำนะคะแล้วก็ทำมานานมากๆก็คือเราจะพยายามทำมุมกล้องให้หลากหลายค่ะถ้าเกิดทุกคนกำลังลองถ่ายอะไรสักอย่างนะคะลองถ่ายเป็น3มุมก็คือกว้างกลางแล้วก็ใกล้คือนัดทำ3มุมนี้ทุกครั้งต่อ1กิจกรรมนะคะคือมุมกว้างมุมกลางแล้วก็กระเถิบมาใกล้สุดถึงแม้ว่าจะเป็นกิจกรรมเดียวแต่เราก็จะต้องถ่ายให้ครบแบบประมาณ3มุมนี้ให้ได้เพื่อที่ว่าเวลาเราเอามาตัดต่อเนี่ยมันจะสนุกนะคะมันจะง่ายต่อการเอาคลิปมายำรวมกันมันจะช่วยทำให้คนดูรู้สึกว่าคลิปนี้มันมีอะไรมากขึ้นแม้ว่าเราจะทำกิจกรรมแค่ไม่กี่อย่างอยู่ในคลิปเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนมุมกล้องหลายๆมุมหรือว่าระยะกล้องหลายๆอันเนี่ยก็จะทำให้คลิปของเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เจ้ากว้างกลางใกล้เนี่ยปิดตัวไปเลยเพราะตอนนี้เราก็ยังทำแบบนั้นอยู่เสมอมานะคะต่อไปมาอัปเดตเรื่องการตัดต่อกันหน่อยดีกว่าค่ะวันนี้แอปที่เราจะใช้กันก็คือเป็น CapCut นะคะเป็นแอปที่ทุกคนสามารถโหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยแล้วก็นะคิดว่ามันเป็นแอปที่มีลูกเล่นเยอะมากๆที่เราจะแบบเอาไป adapt ใช้ในคลิปของเราได้อันนี้ขอเสริมเรื่องของการเอาไฟล์วิดีโอเข้ามาตัดต่อนะคะจริงๆถ้าเกิดใครถนัดตัดต่อใน iPhone อันนี้คือได้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะชอบเอามาตัดใน iPad มากกว่าเพราะว่าจอมันใหญ่นะคะก็จะใช้วิธีการ AirDrop เข้าไปแบบนี้แทนแต่ว่าถ้าเกิดใครใช้กล้องใหญ่นะคะเรามี SD card ใช่ไหมเราสามารถเอามาเสียบเข้า iPad แบบนี้นะคะแล้วก็เข้าไปที่แอปไฟล์ค่ะแล้วเขาจะมีชื่อของ SD card เราอยู่แบบนี้เราก็กดเข้าไปในไฟล์แล้วก็จะเจอไฟล์วิดีโอของเราแล้วก็เอาไปใช้ตัดต่อได้เลยส่วนแอปที่เราจะตัดต่อกันวันนี้ก็คือ CapCut นะคะอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเคยทำคลิปมือใหม่หัดใช้ CapCut อันนี้ไปด้วยถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้นะคะขั้นตอนแรกที่ทำก็คือเราจะมาเรียงคลิปกันก่อนว่าเราจะใช้คลิปไหนในการตัดต่อบ้างแล้วก็ลองเรียงลำดับเหตุการณ์ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังหลังจากเรียงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาเริ่มคัดกันค่ะคัดในที่นี้เนี่ยคือหมายความว่าเราจะตัดในส่วนที่ไม่ต้องการออกไปจะตัดหัวตัดท้ายหรือว่า
แยกออกจากกันในส่วนที่แบบรู้สึกว่ามันแบบไม่มีแก่นขนาดนั้นช่วงนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากแต่มันก็จะทำให้เราเห็นคลิปทั้งคลิปว่าเรามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็จะขอมาแต่งสีให้ดูนิดนึงเพราะว่านะเราเป็นคนชอบแต่งสีมากถึงจะไม่ได้เก่งแต่ว่าก็แต่งทุกคลิปเลยนะคะอย่างเรื่องของคอนทราสต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปรับทุกคนจะเห็นว่าสีอ่ะมันดูละมุนขึ้นเห็นปะแล้วก็ไป brightness ทำให้ภาพมันสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็นั้นก็จะอยู่กับพวกแบบอะไรที่มันง่ายๆอย่างเช่นไฮไลท์หรือว่าตัว shadow เองเนี่ยคือเราจะพยายามทำให้ภาพมันละมุนที่สุดนะคะจริงๆก็ต้องลองปรับหน้างานด้วยว่าอันไหนปรับขึ้นปรับลงดีกว่ากันแต่ที่สำคัญอยากให้ลองนะคะก็คือเจ้าตัวกราฟอันนี้จะเป็นเทคนิคของเราเองนะคะก็คือเราชอบปรับกราฟเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งขึ้นแบบนี้แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราดึงลงเล็กๆแบบนี้นะคะเรารู้สึกว่าภาพมันจะนวลมากส่วนตัวอักษรนี้ที่ทุกคนเห็นอันนี้คือเขาจะมีกลุ่มสีให้เราสามารถเล่นได้ถ้าเกิดทุกคนลองกดเข้าไปที่สีฟ้าอันนี้จะเห็นง่ายนะคะก็คือกางเกงยีนของนัทคือถ้าเกิดเรากดไปที่พาร์ทสีไหนอะเราสามารถเปลี่ยนสีโซนนั้นให้มันเป็นโทนอื่นๆที่ใกล้เคียงกันได้นะคะเพราะฉะนั้นการแต่งสีตรงนี้บางทีเราก็จะเอามาปรับใช้กับการปรับสีผิวเราเองให้มันมีความผ่องมากขึ้นก็ได้เพราะว่าสีผิวเรามันจะติดเหลืองกับติดส้มเนาะเรามาปรับได้นะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยแล้วมันก็จะเป็นแท่งยาวๆแบบนี้จะให้ทุกคนดู before after นะคะว่ามันก็มีความแบบแต่งสีเยอะอยู่แต่มันก็ยังเป็นธรรมชาตินะแล้วก็ข้อดีคือเราสามารถดึงไอ้ที่เราแต่งสีไว้แล้วเนี่ยค่ะลากยาวไปหาคลิปอื่นๆได้ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดคลิปอื่นอยากปรับอะไรลดลงหน่อยเพิ่มขึ้นหน่อยก็เดี๋ยวค่อยไปปรับมือเอาเองอีกทีนึงเนาะส่วนลูกเล่นที่ง่ายที่สุดที่เราจะเพิ่มให้กับคลิปเราได้นะคะก็คือการคีย์เฟรมนั่นเองคือเราสามารถมาร์กจุดนะคะข้างบนตรงนี้เข้าไปที่คลิปได้คลิปเรามันจะมีจุดสีแดงเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะขยายภาพของเรานะคะเราก็ซูมเข้าไปแบบนี้มันก็จะมีจุดสีแดงขึ้นเห็นปะหรือว่าถ้าเกิดเราเลื่อนต่อมาอีกนะคะเราอยากจะให้เขาซูมออกแบบเนี้ยเขาก็จะมีจุดแดงขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากดคีย์เฟรมเมื่อไหร่แล้วเราไปขยับภาพอะไม่ว่าจะเป็นซ้ายเป็นขวาซูมเข้าซูมออกนะคะเขาก็จะทำการขยับให้ตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นฟีเจอร์นี้จะเป็นที่ตามใจมือเรามากๆมันก็จะช่วยเพิ่มลูกเล่นให้เราแบบภาพมันไม่นิ่งอะถึงจะค้างช็อตไว้แบบนี้แต่เราก็สามารถทำให้มันค่อยๆเลื่อนไปทางซ้ายหรือว่าเลื่อนไปทางขวาได้ส่วนสติกเกอร์ใน CapCut นะคะบอกเลยว่ามีเยอะมากเยอะจนไม่รู้ว่าจะเลือกใช้ยังไงดีเนาะแต่ว่านัทไม่ค่อยได้ใช้แบบที่เป็นสำเร็จรูปอย่างนี้เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ใน CapCut เราจะชอบไปเพิ่มเอฟเฟกต์มากกว่าเพราะว่ามันจะมีวิดีโอเอฟเฟกต์ที่มันเท่ๆเก๋ๆให้เราเลือกใช้เต็มไปหมดเลยอย่างเช่นแบบพวกแนวฟิล์มอะไรที่มันเป็นแบบเรโทรแนว 90 หน่อยนะคะอย่างช่วงนี้กำลังฮิตความฟุ้งกระจายแบบนี้มากๆรู้สึกเหมือนมันเป็น MV อันหนึ่งอะหรือบางครั้งทุกคนรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันเวอร์เกินไปเราสามารถมาปรับลดได้ตามใจนะคะแบบเอาความโกลว์ให้น้อยลงอันนี้เราเลือกเองได้แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสามารถซ้อนกันหลายๆอันได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้ภาพมันดูเหมือน MV แล้วปุ๊บเราก็สามารถใส่กรอบให้เหมือนเป็นถ่ายจากกล้องฟิล์มแบบนี้เพิ่มก็ได้แล้วก็มีลูกเล่นอันนึงที่อยากแชร์มากค่ะให้ทุกคนไปดูพิเคทคลิปแบบนี้ก่อนเราจะได้คลิปมา2อันแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มากดที่ overlay ตรงนี้ค่ะคลิปเมื่อกี้มันจะลงมาอยู่ข้างล่างเราก็เอามาซ้อนให้มันพอดีกับคลิปต้นหลังจากนั้นไปกด remove background ออกนะคะแล้วก็เลือกแบบเขียน remove background ด้วยมือเราเองอะที่มันไม่ใช่ออโต้อะทีนี้แหละเราก็ค่อยๆวาดไปว่าเราอยากจะเอาส่วนไหนเก็บไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวนั้นทั้งหมดเลยที่อยากเก็บไว้นี่แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้คลิปทั้ง2อันตอนนี้มันแยกออกจากกันแล้วนะตอนนี้คลิปที่เรา remove background ออกมันซ้อนกันอยู่นะคะมันก็จะเนียนๆไปด้วยกันแบบนี้แล้วนัดเนี่ยไปทำฟอนต์ไว้ในแอป Procreate นะคะก็คือลองใส่สีฟอนต์ลองใส่แบบ shadow อะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอันนี้เป็นสีที่เราชอบแล้วเราก็ไปเซฟออกมาเป็น PNG แล้วเราก็กลับเข้ามา CapCut อีกรอบค่ะหลังจากนั้นก็ไปเพิ่ม overlay ตรงนี้ได้แหละแล้วก็เลือกไฟล์ภาพ PNG ที่ไม่ติดพื้นหลังเมื่อกี้เข้ามาทีนี้เราต้องมาเลือกตำแหน่งให้เขาขึ้นมันอยู่อันดับ1ทุกคนเห็นป่าวว่าฟอนต์เราเข้าไปซ้อนอยู่ข้างหลังแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าหน้าสุดเราตอนนี้มันคือไอ้เจ้าแบ็คกราวด์ที่เราเพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้เพราะฉะนั้นถึงเราจะหันหัวไปทางไหนตัวอักษรก็จะยังอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็นอกจาก text แบบนั้นนะคะยังมีลายมือเขียนที่เรารู้สึกว่าเป็น signature ที่น่ารักของแอป CapCut มากๆเลยแล้วก็เหมือนเขาจะมีอัปเดตปากกาเขียนมาให้ด้วยซึ่งมันจะเป็นตัว Pro นะคะถ้าเกิดทุกคนลองกดที่ 3D มันจะเป็นปากกาเขียน 3D ที่คิ้วแล้วก็น่ารักมากวันนี้ก็เลยเอาลองมาเขียนคำว่า Walk Week นะคะคือแบบคิ้วสุดๆแล้วถ้าเกิดทุกคนไปกดแอนิเมชันด้านล่างนะคะแล้วก็ไปเลือก Order In ตรงนี้เขาจะเขียนลายมือของเราอะให้ใหม่ซ้ำอีก1 รอบเป็นแอนิเมชันโอ้โหออกมาแบบเก๋มากชอบมากนะคะต่อไปในเรื่องของ transition นะคะ transition เนี่ยมันจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้รอยต่อระหว่างคลิปอะมันไม่แข็งทื่อจนเกินไปมันจะมีความแบบว่าทำให้ดูนุ่มขึ้นระหว่างรอยต่อของคลิปแต่ว่า transition อะก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใส่ตลอดก็ได้เราอาจจะใส่แค่ช่วง intro หรือว่าช่วง insert หรือก่อนปิดคลิปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอ transition ที่ชอบเนี่ยสามารถไปเซฟเป็น favorite ไว้ได้เลยแล้วก็เราจะได้เอามาใช้ช่วงต้นคลิปหรือว่าท้ายคลิปแบบง่ายๆนะคะอันนี้ transition นะจะเลือกเป็นแบบฟุ้งๆเป็นแนวเหมือนแบบชัตเตอร์หรือว่ามีแสงเข้านะคะแล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นกระดาษฉีกนะคะเพราะว่าเห็นมันเกรๆดีเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกระดาษฉีกแบบนี้ต่อมาคือเรื่องของเพลงค่ะนัดว่าเพลงเนี่ยทุกคนน่าจะแบบเข้าใจแล้วว่าเวลาเราจะใช้เพลงอะไรก็ตามมันจะต้องเข้ากับ mood and tone ของคลิปถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปนั่งอ่านหนังสืออยู่ในคาเฟ่สบายๆเพลงมันก็ควรที่จะเป็นแนวแบบโลฟายสบายๆอ่อนๆเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดแบบเราไปเที่ยวขึ้นเขาอะไรน่าตื่นเต้นมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงแนวท่องเที่ยวแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราพูดกันมาตลอดแต่ว่าจะขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการตัดให้ตรงจังหวะของเพลงคือในทุกๆเพลงนะคะเขาจะมีจังหวะที่เราสามารถแบบเอามาตัดฉับได้ด้วยความเข้าใจของเราเองอะถ้าเกิดทุกคนลองกดเข้าไปตอนตัดต่อทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีกราฟเด้งๆขึ้นมาเป็นแบบกราฟเสียงใช่ไหมคะนั่นแหละเราสามารถมาลองจับจังหวะกันแล้วก็ตัดให้เข้ากับจังหวะได้นะอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเกิดนัดเปิดเพลงนี้ฉับเพราะฉะนั้นในช่วงอินโทรของคลิปหรือว่าช่วงอะไรก็ตามที่เราสามารถตัดคลิปเราให้มันตรงกับจังหวะได้มันจะช่วยทำให้คลิปของเราเป็นหนึ่งเดียวกับเสียงเพลงมากๆแล้วมันเหมือนแบบมันดูเป็นคลิปที่เกิดมาเพื่อกันและกันดูทั้งคลิปแล้วก็ฟังทั้งเพลงแบบเพลินมากๆมันก็จะช่วยทำให้เป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้นอันนี้จะลองตัดต่อให้ดูนะคะว่าไอ้คำว่าจังหวะเนี่ยพอเราเจอจังหวะที่เรารู้สึกว่ามันฉับได้เราก็จะตัดไปซีนต่อไปนะคะอย่างเงี้ยเจอแล้วก็ตัดเพื่อจัมป์ไปซีนต่อไปใน CapCut นะคะ Sound Effect จะมีให้เลือกเยอะมากเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการฟังหลายๆ Sound Effect แล้วก็เซฟเป็น Favorite ซะหน่อยเอาจริงๆนะบางซาวด์เราสามารถทำเองได้นะคะเพราะว่ากว่าเราจะไปหาในอินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดออกมาให้มันเป็นแบบไฟล์เพลงแล้วค่อยเอามาอินเสิร์ตใส่แอปเพื่อตัดต่ออีกมันก็อาจจะหลายขั้นตอนเกินไปเพราะฉะนั้นบางทีนะก็ตัดระบบกระบวนการทั้งหมดด้วยการกดที่ voice over แล้วก็ทำเสียงมันเองไปเลยอย่างถ้าเกิดเป็น transition ที่แบบมันเป็นกระดาษฉีกแบบนี้นัทพยายามหาใน CapCut แต่ว่านัทหา sound effect กระดาษฉีกขยำกระดาษไม่เจอนะคะเพราะฉะนั้นให้มันง่ายที่สุดประหยัดเวลาเรามากที่สุดเราทำเองได้แล้วเราก็เอาเสียง voice over ตรงนั้นนั่นแหละมาใช้ในการตัดต่อนะคะเราจะทำการ copy duplicate เขาเอาไปวางไว้โซนอื่นๆก็ได้ก็ถือว่าประหยัดเวลาในการตัดต่อด้วย2 มือเราเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันอีกครั้งนะคะ voice over แล้วก็กดเลยค่ะ3 2 1หลังจากนั้นทีนี้เราก็จะได้ซาวออกมาเป็นแท่งยาวๆนะคะก็ค่อยมาตัดแต่งอีกทีหนึ่งว่าให้มันพอดีกับช่วงที่เราขยำกระดาษหรือว่าไอ้ transition มันยาวแค่ไหนหลังจากที่ทุกคนลองเล่นคลิปแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะมา export กันได้เลยนัทจะปรับให้เป็น 4K เสมอเพราะว่าต้นคลิปเราเป็น 4K นะคะแล้วก็รอลงเรนเดอร์อีกแป๊บหนึ่งก็พร้อมที่จะลง YouTube หรือว่า TikTok ได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นอัปเดตทั้งหมดที่เรามีมาฝากกันในคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เรื่องมุมกล้องหรืออะไรเพิ่มเติมนะคะนัดมีทำคลิปแบบละเอียดไว้ใน Membership ด้วยก็สามารถไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ